ดีครับพบกับครูจังโก้ซิงกิ้งทิปนะครับก็วันนี้เรียกว่าน่าจะเป็นขอสรุปในเรื่องของการสอนทั้งหมดที่ผ่านมาในเซสชั่นที่1ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆก็ตั้งใจว่าจะสอนอะไรที่แบบคนอื่นเขาไม่ค่อยสอนกันนะครับเพียงแต่ว่าเวลาคิดหัวข้อหรืออะไรสักอย่างที่มันอาจจะแบบยากนิดนึงเพราะว่าตั้งใจว่าจะให้ไม่เหมือนใครแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องพิเศษที่แบบอาจจะหาเรียนจากที่อื่นได้ยากนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของการแชร์ประสบการณ์อะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างของผมก็คืออาจจะโชคดีตรงที่ว่าเป็นครูสอนร้องเพลงด้วยและได้มีโอกาสไปทำงานในห้องอัดมันก็เลยผ่านทั้งการทำงานที่เรียกว่าเหมือนในโรงเรียนแล้วกันแล้วก็การทำงานของคนเบื้องหลังนะครับเหมือนการเรียนรู้ในโรงเรียนกับการนำไปใช้จริงแล้วก็อาจจะตัวเองเป็นคนที่เล่นดนตรีแล้วก็เด็กๆก็เคยเป็นนักล่าฝันเหมือนคนอื่นเหมือนกันผ่านเวทีประกวดเคยไปประกวดเคยออกไปร้องทำไปร้องไปอย่างนี้มาบ้างนะครับคือมันจะผ่านนู่นผ่านนี่นั่นเยอะทำให้มีมุมมองอะไรเงี้ยหลายอย่างที่สามารถมาเล่าให้ฟังกันได้นะครับซึ่งก็ตั้งใจไว้แต่แรกแล้วว่าจะทำแค่50 คลิปก่อนนะครับเพราะก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเลยคิดว่าวันนี้น่าเป็นการสรุปความของเซสชั่นที่1ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆก็มีเพื่อนๆถามมาอีกแต่เริ่มมีคนถามเข้ามาแล้วล่ะว่าอยากให้สอนนู่นสอนนี่สอนนั่นอะไรเงี้ยก็เลยตั้งใจว่าในเรื่องของการสอนที่เป็นรายละเอียดที่อาจจะเหมือนแบบเรียกว่าสอนร้องเพลงทั่วๆไปแล้วกันอะไรเรื่องของการใช้เสียงว่าจะทำเป็นเซสชั่นที่2ต่อจากนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็50 คลิปแล้วก็เลยอยากจะมาสรุปความอะไรบางอย่างก่อนเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพก็ง่ายๆเลยนะครับเราเคยได้คุยกันมาแล้วในเรื่องของการร้องเพลงหลายๆแบบนะครับหัวใจสำคัญของมันเรื่องจังหวะเรื่องโน้ตเรื่องกรูฟเรื่องจินตนาการเรื่องฟีลลิ่งเรื่องของการวอร์มเสียงเรื่องความเป็นมืออาชีพเรื่องการศึกษาทางด้านดนตรีหรืออะไรเงี้ยซึ่งก็มีหลายเรื่องลองไปย้อนดูนะครับทั้งหมดที่ได้สอนมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของเรียกว่าการนำไปใช้ซะมากกว่านะครับเป็นเรื่องของผมจะเน้นไปที่การที่คนคนหนึ่งอยากจะเป็นศิลปินหรือว่าอยากจะมีแนวทางที่เดินเป็นมืออาชีพนะครับอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการฝึกเสียงร้องเยอะมากนะครับเพราะอย่างที่เชื่อว่าก็ดูใน YouTube เนี่ยคลิปฝึกเสียงเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะครับแต่เรื่องของความเข้าใจแนวคิดบางอย่างเนี่ยมันกลับไม่มีใครมาอธิบายให้ได้ฟังกันทีนี้อยากจะฝากกันบ้านไปให้เพื่อนๆกันละกันว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องคิดนะครับนะมันเป็นคำถามง่ายๆเลยที่ผมหรือหลายๆคนก็เชื่อว่ามักจะโดนถามแหละคำถามง่ายๆแต่ตอบยากๆนะครับการร้องเพลงคืออะไรนะครับนี่คือคำถามที่จะฝากไว้แล้วคุณจะต้องไปหาคำตอบเพราะบอกเลยว่าคำตอบนั้นไม่มีคำตอบเดียวและไม่มีคำตอบไหนถูกต้องที่สุดคำตอบมันจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์มุมมองแนวคิดและทัศนคติของคนที่ตอบและมันไม่มีคำตอบเดียวที่ถูกต้องนะครับมันอาจจะต้องมีหลายๆคำตอบมารวมกันเป็นแบบที่ถูกต้องนะครับการร้องเพลงคืออะไรอย่างที่1นะครับอย่างที่2คือคุณร้องเพลงไปทำไมนะครับเราควรจะต้องมีเป้าหมายมีอะไรอย่างว่าการร้องเพลงคืออะไรและการร้องเพลงของเราเนี่ยมันคืออะไรและเราจะร้องเพลงไปทำไมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะตอบคำถามมันจะตอบเป้าหมายมันจะตอบระบุอนาคตมันจะระบุแนวคิดอะไรของคุณนะครับและก็อีกอันหนึ่งก็คือเราอยากได้อะไรจากการร้องเพลงนะครับ3 คำถามการร้องเพลงคืออะไรเราร้องเพลงไปทำไมและเราอยากได้อะไรจากการร้องเพลงนะครับแต่ละคนคำตอบไม่เหมือนกันไม่มีถูกไม่มีผิดแต่มันคือสิ่งที่เราต้องคิดและก็ทำความเข้าใจกับตัวเองเหมือนกับว่าเรามีเวลาที่จะพูดคุยและนั่งคุยกับตัวเองนะครับสำหรับผมก็จะมีคำตอบในแบบผมซึ่งมันก็มาจากประสบการณ์ที่ครูหลายๆคนได้สั่งได้สอนหรือว่าได้ผ่านได้เจออะไรมานะครับลองดูคำตอบผมก็ได้นะครับการร้องเพลงคืออะไรนะครับเด็กๆก็จะถูกสอนว่ามันก็คือการเล่นดนตรีชนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นมุมมองของคนที่เล่นดนตรีเป็นพวกแบบสายนักดนตรีอะไรเงี้ยนะครับคำตอบนี้ผมให้2 อันแล้วกันการร้องเพลงก็คือ
การเล่นดนตรีชนิดหนึ่งกับการร้องเพลงคือศิลปะของการใช้เสียงนะครับคำตอบของผมปัจจุบันนี้มันน่าเป็นประมาณนี้เพราะจะถูกสั่งสอนว่าการร้องเพลงให้มันเป็นศิลปะมันไม่มีถูกมันไม่มีผิดมันคือศิลปะรูปแบบหนึ่งแล้วก็พอดีทำงานอาชีพดนตรีการร้องเพลงก็คือการเล่นดนตรีนะครับและอย่างผมจะร้องเพลงไปทำไมใช่ไหมครับเด็กตัวผมก็คือร้องเพราะชอบที่จะร้องอยากที่จะร้องเพลงอยากจะไปเป็นนักร้องนะครับอยากที่จะแบบมีเพลงของตัวเองที่คนอื่นร้องตามได้อยากที่จะขึ้นไปยืนบนเวทีเพราะว่าเวลาได้ขึ้นแล้วมันมีความสุขมันสนุกจริงๆที่ไปร้องเพลงบนเวทีร้องมันๆและที่สำคัญคือชอบเล่นกับวงสดด้วยอะไรเงี้ยอยากได้อะไรจากการร้องเพลงก็อาจจะอยากได้ชื่อเสียงอาจจะอยากได้ความรู้สึกประสบความสำเร็จอาจจะอยากได้ความรู้สึกอย่างที่บอกก็คนเขามาดูเราเขาร้องเพลงเราได้เขามีความสุขกับเพลงของเราเขามีความสุขกับการที่ฟังเราร้องหรืออะไรเงี้ยคือนอกจากอยากจะได้ความสุขกลับมากับตัวเองแล้วอยากส่งความสุขให้กับทุกๆคนนะครับอันเนี้ยมันจะทำให้เรารู้ว่าไอ้ที่เราทำทุกวันนี้มันคืออะไรหรือบางคนก็บอกเราจะมีชีวิตอยู่ไปทำอะไรอยู่ไปเพื่ออะไรหรือเป้าหมายชีวิตเรามันจะเป็นอะไรยังไงนะครับอันนี้ลองดูตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้นะครับแล้วคุณก็จะรู้ทิศทางชีวิตของคุณแล้วก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยได้สอนไว้ในคลิปแรกนะครับฝึกฝนพัฒนาตัวเองและนำมาใช้ควบคู่หรือรวมกันเพราะถึงเวลาจุดนึงคือเวลาคุณร้องเพลงคุณใช้ทุกอย่างแหละที่สอนไปแน่ๆเพียงแต่เวลาร้องมันไม่คิดอะไรมันไม่สามารถคิดได้มันจะต้องเกิดจากการฝึกฝนฝึกซ้อมและพัฒนาจนเรามันทำได้จนที่เขาเรียกว่ามันคือความจำกล้ามเนื้อเหมือนกับเวลาเราเตะบอลเวลาถูกสอนก็ยกเท้าเกร็งหน้าเท้าเตะด้วยหลังเท้าข้างซ้ายเล็งไปที่ตรงนู่นนี่นั่นแต่ถึงเวลาแข่งบอลจริงๆมันไม่เคยคิดอะไรมันก็เตะไปเลยตามสัญชาตญาณตามอะไรนู่นนี่นั่นผมหัดจับกีตาร์ใหม่ๆก็ต้องเล็งนิ้วเล็งคอร์ดเล็งอะไรเงี้ยแต่พอวันหนึ่งตอนเนี้ยสะพายกีตาร์ปุ๊บหลับตาจับได้แน่นอนคอร์ดซีตริ้งดีได้เลยพวกคอร์ดนอกคอร์ดอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องดูมันคือความจำกล้ามเนื้อแหละมันอยู่ในตัวแหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออย่างแนวคิดบางอันก็คืออย่างของผมก็คือก่อนที่จะร้องเพลงเนี่ยคิดมากเวลาจะทำอะไรอย่างคิดมากแต่พอเวลาร้องไม่คิดอะไรเลยนะครับนะก็อันนี้ลองดูนะครับและเดี๋ยวยังไงมีโอกาสได้พบกันอีกนะครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการร้องเพลงนะครับและยังไงเดี๋ยวมีโอกาสหน้าแล้วกันมีนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ